วัสดีครับ How to Pool EP 9วันนี้จะพาทุกคนไปทำการติดตั้งไฟสระว่ายน้ำ Testa Slim LED ว่ามีวิธีการติดตั้งยังไงและมีข้อควรระวังอะไรบ้างครับการจะมีไฟสระว่ายน้ำนั้นจะต้องมีการออกแบบให้เพียงพอต่อการใช้งานออกแบบลักษณะการส่องสว่างที่ต้องการสำหรับสระว่ายน้ำการเลือกขนาดดวงโคมประเภทดวงโคมการเดินท่อระบบไฟในโครงสร้างสระว่ายน้ำครับประเภทของไฟสระว่ายน้ำจะแยกประเภทตามรูปแบบการติดตั้งและประเภทดวงโคมอย่างเช่นไฟแบบฝังแบบผ่าตั้งและแบบแปะครับไฟ Testa Slim LED เป็นไฟสระว่ายน้ำแบบแปะติดตั้งง่ายเหมาะสำหรับสระคอนกรีตใช้กระแสไฟ12โวลต์ DC ต้องใช้งานร่วมกับหม้อแปลงกระแสไฟ220โวลต์ AC เป็น12โวลต์ DC มีทั้งไฟแบบแสงเดียวอย่างเช่นคูลไวท์วอร์มไวท์บลูและแบบเปลี่ยนสีRGB และ RGB วอร์มไวท์สายไฟที่มากับดวงโคมในไฟแสงเดียวจะมีสายไฟ2คอไฟเปลี่ยนสี RGB มี4คอและไฟ RGB วอร์มไวท์มี5คอครับไฟสลิมดวงโคมจะมีลักษณะแบนเรียบเมื่อติดตั้งด้านหลังดวงโคมจะเรียบเนียนไปกับผนังสระและด้านหน้าลักษณะการส่องสว่างอยู่ที่120องศามีความหนาเพียง8มิลลิเมตรกรอบดวงโคมเป็นสเตเลส316มีสายไฟตรงกลางด้านหลังดวงโคมยาว4เมตรสายไฟที่จะเชื่อมต่อกับดวงโคมจากตัวควบคุมจะใช้สายขนาด 2.5 มิลลิเมตรจำนวนคอเท่ากับสายไฟที่มากับดวงโคมครับการติดตั้งไฟสลิมจะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นคือจังชั่นบล็อกเป็นจุดเชื่อมต่อสำหรับการเซอร์วิสและเก็บสายไฟต้องติดตั้งเหนือระดับน้ำเพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนออกจากสระว่ายน้ำขั้นตอนการติดตั้งไฟสระว่ายน้ำ Testa Slim LED 1ใช้ฟิตเทปร้อยสายไฟของดวงโคมจากผนังสระขึ้นมาที่จังชั่นบล็อกเป็นจุดจำสาย 2. ดึงดวงโคมให้แนบกับผนังสระวางกรอบสเตนเลสทาบไว้มาร์กจุดยึดน็อต2จุดโดยให้จุดยึดน็อตอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อให้ระยะเซอร์วิสอยู่ในระดับเดียวกัน 3. เจาะกระเบื้องโดยใช้ดอกสว่านเบอร์7เจาะตามจุดที่มาร์กไว้ลึก4เซนติเมตร 4. ใส่พุกพลาสติกในจุดที่ทำการเจาะไว้แล้วตอกด้วยค้อนยางเพื่อป้องกันกระเบื้องเสียหาย5. ดึงดวงโคมให้แนบกับผนังสระวางกรอบสเตนเลสและขันน็อตยึดซ้ายขวาแค่พอให้ดวงโคมตึงๆไม่แน่นจนเกินไป 6. ตัดสายไฟให้พอเก็บในจังชั่นบล็อกได้ 7. จำสายไฟจากดวงโคมเข้ากับเมนหลักเส้นต่อเส้นพันเทปพันสายไฟที่จุดเชื่อมต่อและพันอีกชั้นเพื่อหุ้มสายไฟทั้ง2เส้นในกรณีที่ติดตั้งดวงโคมแบบไม่มีจังชั่นบล็อกจะใช้เทปพันละลายพันหุ้มสายไฟเส้นต่อเส้นจากนั้นพันซ้ำอีก2รอบโดยพันตั้งแต่ปลอกสายไฟด้านนอกห่างจากจุดที่ตัดขนาด 3-4 เซนติเมตรสุดท้ายเก็บงานด้วยการพันเทปพันสายไฟอีกชั้นครับ 8. เก็บสายไฟเข้าจังชั่นบล็อกปิดฝาและขันให้แน่นเสร็จสิ้นการติดตั้งไฟสลิมครับข้อควรระวังของการติดตั้งไฟสลิมถ้ากระเบื้องสระไม่เรียบเสมอกันติดตั้งที่ลอยต่อกระเบื้องหรือติดตั้งที่ส่วนล้อโค้งของสระจะทำให้ดวงโคมไม่เรียบสนิทกับกระเบื้องเมื่อขันน็อตดวงโคมจะไม่ขันแน่นจนกรอบสแตนเลสดันดวงโคมซึ่งจะเกิดการงอและปรีแตกได้ทำให้ดวงโคมเสียหายจากการติดตั้งสำหรับการติดตั้งไฟใต้น้ำ Testa Slim LED ก็มีเท่านี้ครับ